สวัสดีครั้งนะคะตอนนี้เราก็จะมาลองฝึกหัดจับคอร์ดกันวันนี้เราก็จะมาสอนคอร์ดทั้งหมด3คอร์ดเพื่อที่จะให้เป็นเพลงหนึ่งที่ทั่วโลกรู้จักนะคะก็คือเพลง Happy Birthday นั่นเองตอนนี้เราก็เตรียมอูคูเลเล่ขึ้นมาเลยโอเคค่ะอูคูเลเล่นะคะเวลาดีดพยายามดีดบริเวณคอตรงนี้นะคะเพราะว่าบางคนดีดแถวๆตรงนี้เสียงมันจะไม่ค่อยออกเสียงถ้าดีดตรงเนี้ยเสียงมันจะชัดสุดนะคะนี้เรามาจับคอร์ดแรกก็คือคอร์ด C คอร์ด C นะคะวิธีการจับก็คือที่สายล่างสุดสาย1เฟส3ก็คือช่อง3จับลงไปลองกดดูตอนนี้ทุกคนลองกดดูนะคะแล้วก็ลองดีดูเสียงเนี้ยคอร์ด C เราก็ได้คอร์ด C แล้วทีนี้เราลองหัดดีดให้เป็นจังหวะง่ายๆก่อนก็คือดีดลงอย่างเดียวนับ1 2 3 4 1 2 3 4นี่นะคะทีนี้คอร์ดต่อมาที่เราจะเรียนรู้กันก็คือคอร์ด G วิธีการจับคอร์ด G ก็คือเอานิ้วกลางกดที่ช่อง2สาย1นี่นิ้วชี้กดที่ช่อง2สาย3นี่นะคะต่อมาเริ่มยากขึ้นแล้วนิ้วนางกดที่ช่อง3สาย2นี่ลักษณะมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วลองดีดดูบางคนดีดแล้วเสียงอาจจะออกมาแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจมันคือเรากดไม่แน่นนะคะก็กดให้มันแน่นๆนิดนึงลองจับหาวิธีจับให้ถนัดนิ้วโป้งนะคะดันอยู่ข้างหลังนี่โทษทีนิ้วโป้งดันไว้ข้างหลังคอมันจะได้กระชับแล้วก็จับได้แน่นขึ้นนะคะนี้เราก็ลองดีดดูเหมือนเดิม1 2 3 4 1 2 3 4ทีนี้เราลองเอาคอร์ดแรกมาผสมกับคอร์ด G เมื่อกี้นะคะก็คือ4ลองหัดเปลี่ยนให้ทัน1 2 3 4 1 2 3 4บางคนเปลี่ยนไม่ทันบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราจับคอร์ด C ด้วยนิ้วชี้แล้วแต่ถนัดนะคะนี้จับคอร์ด C ด้วยนิ้วชี้เนี่ยบางทีมันมาเปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่นมันอาจจะต้องขยับเยอะอะไรเงี้ยเราอาจจะใช้นิ้วกลางก็ได้จับคอร์ด C ด้วยนิ้วกลาง1 2 3 4พอเปลี่ยนมาเป็น G ปุ๊บเราแค่เลื่อนนิ้วกลางมาตรงนี้แล้วนิ้วอื่นก็ตามมาสังเกตดูนะคะเอานิ้วกลางจับคอร์ด C พอเป็นคอร์ด G ปุ๊บก็เลื่อนนิ้วกลางมาช่อง2แล้วก็เอานิ้วอื่นตามมาอย่างนี้ก็ได้นะคะโอเคนี้เราได้2คอร์ดแล้วฝึก2คอร์ดนี้ให้คล่องก่อนจะไปคอร์ดถัดมานะคะก็คือคอร์ด F คอร์ด F วิธีการจับก็คือใช้นิ้วชี้กดไปที่ช่อง1สาย2โอเคเป็น1สาย2ด้วยนิ้วชี้ต่อมานิ้วกลางนะคะกดไปที่เฟสที่2สาย4สายบนสุดช่องที่2คอร์ด F มีกด2นิ้วลองดีดดูให้เป็นเสียงแบบนี้โอเคนี้เราเรียนรู้3คอร์ดละพอเป็นเพลงได้แล้วนะคะลองเล่นตามดูดีดง่ายๆดีดลงอย่างเดียวเราฝึกการเปลี่ยนคอร์ดให้ทันก่อนนะคะลองดูเพลง Happy Birthday ลองร้องตามในใจนะคะ Happy Birthday to you เห็นไหมมันแค่ลง1 2 3 4เปลี่ยน1 2 3 4แค่นี้เองนะคะลองดูลองสังเกตที่มือนะคะว่ามันเป็นค
คอร์ดอะไรอยู่อ่ะตอนนี้เป็น C Happy Birthday to youแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน Happy Birthday to you กลับมาเป็น C เหมือนเดิม Happy Birthday Happy F Happy Birthday to you อ่ะสังเกตได้ว่ามันวนอยู่แค่3คอร์ดนี้เองนะคะลองดูก็คือ C G Fแล้วก็วนกลับมาที่ G แล้วก็ C ตอนจบนะคะอ่ะอีกที่หนึ่งลองเล่นอย่างเดียวแล้วกันร้องในใจนะคะ1 2 3 4จนเกินไปนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ถือเป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นแต่ว่าเราก็สามารถเล่นเป็นเพลงนึงได้แล้วนะคะยังไงก็ลองหัดเล่นดูแล้วคราวหน้าเรามาเป็นเพลงที่รูปสมัยบ้างดีกว่านะคะก็ฝึกฝนกันให้คล่องแล้วร้องอวยพรให้เพื่อนๆนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ